มาได้ฟิลไหมพี่ส้มครับไปไหนคะเอาเด็กๆมาต้อง1 2 3ไม่สนใจไปบ้านคุณยายไหมคะบ้านคุณยายพายุมาแล้วยิงเลยยิงพายุยิงแล้วยิงแต่ยิงสิยิงดูดประเจี๊ยบไปแล้วพี่แต่ว่าแบบประเจี๊ยบไปคุณประเจี๊ยบไปคุณนะปิ้วปิ้วปิ้วนั่นแหละก็เลยสู้อีกมาเลยครับมาเลยระวังครับเบาๆครับไม่ใช่ละ